ผมเบิ้งมองผมที่นอนผมเบิ้งกันต้นไม้ไม่พอ นิดน้อยไปใส่ก่อนเด้อ กลางเลยผมแรงที่ แรงอ้อมแล้วถ้ามันติดแค่ ไปเล่นไปแรง ถ้าเขาแรงตรงนี่เด็ก ถ้ามองผมที่จันไปนอนอยู่ผมเบิ้ง